ความรุนแรงทางด้านจิตใจทั้งการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนและความกดดันในครอบครัวซึ่งส่งผลต่อสภาพจิตใจของเด็กเป็นอย่างมากแกไหนช่วงนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเธอดูเหม่อนะไม่มีอะไรหรอกถ้ามีอะไรก็บอกเราได้ทุกเมื่อนะก็เราเป็นเพื่อนกันเฮ้ยไอ้น็อตเดี๋ยวไปแกล้งมันดีกว่าวะโอเคไหมเยี่ยมไปเลยเพื่อน นี่เยี่ยมไหมทำไมทำหน้าเหมือนตู่ลีงั้นล่ะหรือว่าเมื่อคืนโดนแม่บ่นมา ไหนดูสิวันนี้ว่าอะไรนะสาระอีกแล้วพอเธอบีมหยุดพูดจาไร้สาระสักทีดูสิมันมีคนต้องปกป้องมันซะด้วย ถ่ายรูปลงกลุ่มเพื่อนดีกว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยครูต้นแล้วโอเคเดี๋ยวไหมเธอเป็นอะไรหรือเปล่าดูเพิ่งใส่เลยคือหนูรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองไม่ค่อยมีค่าอะไรเลยอะค่ะหนูควรทำไงดีคะหนูมีค่าไหมทุกคนมีค่าตัวเองครูอยากให้หนูรู้ว่าหนูไม่อยู่คนเดียวยายไหมเกรดเทอมนี้ลูกตกอีกแล้วนะทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียนตอบแม่มาสิหนูพยายามแล้วค่ะแม่พยายามแล้วทำไมคะแนนยังแย่ถ้าลูกอีกทำแม่ผิดหวังอีกแม่จะไม่ให้ลูกเสียเวลาวาดรูปพวกนี้แล้วนะแกไหนเราอยู่ข้างเธอเสมอนะอย่าปล่อยให้เสียงพวกนั้นมาปิดกั้นตัวเธอนะขอบคุณนะเอาจริงนายใหม่ก็น่าสงสารดูมันเรียนแบบไม่มีความสุขเลยยายไหมเศร้าเพราะเราแน่ๆเลยว่าลูกสวยมากเลยนะไหมใช่ไหมเธอว่าลูกเก่งมากเลยนะอย่าหยุดทำในสิ่งที่ตัวเองรักล่ะฉันจะไม่เงียบอีกต่อไปเราขอบคุณนะการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและครูสามารถช่วยให้เด็กที่เผชิญปัญหาเหล่านี้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าและกล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้กับเสียงที่พยายามจะกดดันเขาให้ต่ำลงได้ในที่สุด